ที่จังหวัดสระแก้วก็มีความเสียหายเหมือนกันนะครับไปเกิดพายุฝนแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับก็สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนนะครับอย่างบ้านหลังหนึ่งครับแรงลมนั้นพัดหลังคาปลิวหายไปทั้งที่ก็อยู่ระหว่างสร้างแล้วก็ตกแต่งบ้านใหม่ด้วยนะครับนี่เป็นความรุนแรงนะครับของพายุฤดูร้อนพัดถล่มเขตเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับแรงลมครับแล้วก็ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายนายสุพัฒน์นาสมจิตเจ้าของบ้านที่ถูกพายุพัดหลังคาปลิวหายไปทั้งหลังก็เล่าว่าช่วงแรกครับมีฝนเล็กน้อยและค่อยๆแรงขึ้นมีลมพัดหมุนคล้ายกับพายุงวงช้างนะครับพัดเข้ามาหาบ้านเสียงดังครับวูบเดียวเนี่ยหลังคาบ้านปลิวหายไปทั้งแผงในขณะเกิดเหตุครับมีคนอยู่ในบ้านทุกคนต่างก็พากันวิ่งหนีประเมินมูลค่าความเสียหายกว่า 300,000 บาทโดยเบื้องต้นนะครับก็เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จเพียงแค่1 เดือนกำลังจะทาสีบ้านแต่ว่ากลับมาถูกพายุพัดเสียหายครับทีแรกก็มันก็ไม่แรงครับทำท่าลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปมาก็แรงขึ้นมาทางเดียวลมมันมาเป็นช่องครับช่องมาแบบหมุนมาเลยมันก็อะไรพายุอะไรงวงช้างเลยครับแล้วก็หมุนเอาหลังคาบ้านเราไปหมดเลยครับแล้วมันก็เสียงมันดังกึ๊ดทีเดียวเลยก็ไปหมดเลยนี่ตามคนก็อยู่ในบ้านด้วยคนก็อยู่ในบ้านก็วิ่งหลบกันอยู่คนอยู่ในบ้านตรงนี้ด้วยไม่รู้จะทำยังไงก็ของก็ล่วงปุ๊บปั๊บลงมาล่วงแต่ก็หลบกันเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นตรวจสอบพบว่าบริเวณที่ได้รับผลกระทบคือหมู่ 4 บ้านเกตแก้วหมู่ 10 และหมู่ 13 บ้านมิตรสัมพันธ์บ้านเรือนเสียหายรวม 18 หลังนะครับแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนายปรัชญาอุ่นเพชรปรกรในอำเภอวังน้ำเย็นก็มอบสิ่งของช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประสบภัยและประสานงานทหารช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนให้สามารถเข้าพักอาศัยได้ชั่วคราวนะครับส่วนจังหวัดปราจีนบุรีครับพายุฤดูร้อนพัดอย่างหนักภายในเขตเมืองบริเวณบ้านก่อนคว้างหมู่ 10 ตำบลดงขี้เหล็กส่งผลให้บ้านแล้วก็สวนผลไม้พังเสียหายต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มกีดขวางการจราจรถนนสาย 33 สุวรรณสอนประจันตคามปราจีนบุรีทำให้การจราจรเป็นอัมพาตครับทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกนานเกือบ3 ชั่วโมงมีรถติดระยะทางกว่า2 กิโลเมตรนอกจากนั้นกิ่งไม้ขนาดใหญ่ครับได้หักพาดสายไฟแรงสูงขาดเกิดไฟฟ้าช็อตไฟดับทั้งเมืองเลยครับนอกจากนั้นนะครับยังมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอีกหลายหลังรวมทั้งสวนผลไม้ที่กำลังออกผลก็ถูกกระแสลมพัดเสียหายเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ครับได้ถูกกระแสลมพัดพังเสียหายเป็นจำนวนมากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเนินหาดที่อยู่ริมถนนก็ถูกแรงพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำจนล้มลงมากองกับพื้นทั้งแผงแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับนอกจากนี้นะครับพื้นที่อำเภอบ้านสร้างตรวจสอบพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนในหลายพื้นที่อาทิตำบลบ้านสร้างตำบลบางปลาร้าตำบลกระทุ่มแพ้วตำบลบางยางตำบลบางเตยแล้วก็ตำบลบางแตนรวม6 ตำบล 21 หมู่บ้านได้รับความเสียหายแยกเป็นเสียหายมาก16 หลังเสียหายปานกลาง10 หลังเสียหายเล็กน้อย67 หลังรวมทั้งสิ้นนะครับ93 หลังคาเรือนครับ